ยุดวิ่งไปอาทิตย์หนึ่งสัปดาห์หนึ่งแล้วก็ผมใส่แว่นนี่ไม่ได้เพื่อความเท่ครับเพราะว่าผมเป็นคนที่เป็นโรคตาผมแพ้ฝุ่นอ่ะเป็นเขาเรียกเป็นต้อลมต้ออะไรมันโดนลมโดนฝุ่นมากมันแสดงมันแสบแล้วผมมีตาแค่คู่เดียวไง ไม่ใช่ทำงานก็ต้องดูแลนะผมยังวิ่งข้างถนนอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องเจอพวกฝุ่นพวกอะไรเยอะเป็นประจำทีนี้ผมคิดขึ้นมาได้ว่าไม่เคยพูดเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพแบบจริงจังเลยเพราะว่าคิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาที่ทุกคนก็คิดกันอยู่แล้วแต่ว่าผมจะแชร์ประสบการณ์ของผมแล้วกันที่ว่าทำไมอยู่ๆพักหลังมาแบบผมออกกำลังกายมาวิ่งอะไรเยอะแยะทุกอาทิตย์จริงๆก็คือว่าช่วงที่ผมทำงานเยอะๆทำงานเป็นฟรีแลนซ์แล้วก็มันมีช่วงที่งานเยอะใช่ไหมพองานเยอะปั๊บเนี่ยแล้วผมไม่ได้พักแต่ว่าตอนนั้นยังหนุ่มไง30มีพลังในการทำงานอะไรเยอะแยะก็เลยทำได้ทำแบบ3 วันข้ามทำงานเยอะได้แต่หลังจากนั้นเนี่ยผมเป็นติดเชื้อวัณโรคใช่ป่าวะน่าจะใช่วัณโรคแล้วก็พอไปหาหมอแล้วก็กินยา6 เดือนแล้วก็หาย6 เดือนเต็มๆเลยแล้วก็กลับไปค้นหาว่าทำไมผมถึงเป็นเพราะว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ทุกคนมันเป็นง่ายๆแล้วก็ปรากฏว่าปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ผมติดเชื้อวัณโรคก็เพราะว่าร่างกายอ่อนแอแล้วก็ไม่ได้พักคือทำงานเยอะแล้วไม่ได้พักแล้วก็ผมใช้อาจจะเกี่ยวกับระบบการใช้พวกสาธารณะขนส่งสาธารณะแบบใช้รถเมล์พวกอะไรจริงๆเขาบอกว่าให้เชื้อวัณโรคเนี่ยมันทุกคนมันติดได้จากสาธารณะมันไม่จำเป็นว่าจะต้องอยู่ใกล้คนที่เป็นจริงๆผมมีพ่อผมที่เสียไปแล้วก็เป็นวัณโรคแต่ว่าเขาไม่ได้เสียเพราะวัณโรคเขาเสียอย่างอื่นเสียเพราะโรคความแก่แต่ว่าหมายถึงว่าเขามีเชื้อแต่ว่าผมไม่ได้ติดจากเขาเพราะว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยพอผมศึกษาว่าเป็นเพราะร่างกายมันทรุดโทรมเพราะว่าเราไม่ได้พักแล้วก็เราไม่ได้ออกกำลังกายด้วยก็เลยกลายเป็นว่าก็เลยเริ่มซีเรียสเริ่มแบบจริงจังออกกำลังกายเพราะว่าไม่ไหวผมรู้สึกไอ้นี่ด้วยรู้สึกตัวเองอ่อนแอด้วยไม่มีแรงไม่เป็นไรนี่เพราะว่านี่แต่แรงโหมตอนทำงานก็เลยหลังจากนั้นมาเนี่ยไอ้ความคิดที่ว่าอยากจะออกกำลังกายแบบจริงๆจังๆหรือว่าจะวิ่งจะอะไรก็ตามตอนนั้นยังไม่ได้คิดด้วยซ้ำเรื่องวิ่งก็เลยเริ่มไอ้ความคิดนั้นมันฝังใจมาเรื่อยๆจนในที่สุดเนี่ยผมก็หาเวลาว่างออกกำลังกายออกมาจนในที่สุดมันมาลงตัวเพราะว่าผมมีเวลาว่างด้วยอะไรด้วยแล้วก็เลยคิดว่าทำอะไรไม่ได้ก็ไปวิ่งดีกว่าอะไรเงี้ยตั้งโกระยะทางไว้ว่าเดี๋ยวพอลองดูอะไรเงี้ยว่าไหวเปล่าเพราะผมเนี่ยเป็นคนที่วิ่งไม่อึดวิ่งไม่ทนเมื่อก่อนก็จำได้ว่าช่วงวัยรุ่นเนี่ยวิ่ง3 กิโล 3 กิโลหมดแรงแล้วก็เลยเอาใหม่ลองวิ่งใหม่แล้วก็ตอนนี้ก็ดีขึ้นมาอีกอาจจะเป็นเพราะอายุด้วยมั้งแล้วก็ความอายุมากขึ้นความอดทนมันมากขึ้นเลยประมาณนั้นนะนั่นก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นที่ทำให้ผมมาบ้าออกกำลังกายซึ่งอันนี้ก็จะอยากจะบอกเพื่อนๆน้องๆพี่น้องอะไรที่เป็นคนทำงานใหม่แล้วก็โหมงานแล้วก็ไม่คิดว่าตัวเองแข็งแรงอะไรเงี้ยจริงๆช่วงที่เรายังเป็นวัยรุ่นอะไรเนี่ยก็ทำออกกำลังกายไว้เยอะๆดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวมันไปยากตอนที่เราโหมงานโอเคนั่นก็เป็น
เอ่อเป็นประสบการณ์ผมที่อยากจะแชร์แล้วก็อยากจะบอกว่าให้รีบๆออกกำลังกายกันไว้ในช่วงที่เรายังอายุน้อยเพราะเดี๋ยวเวลาที่เราอายุมากขึ้นเราก็ออกกำลังกายแล้วมันไม่สามารถที่จะมันชดเชยไม่ได้มันพยุงได้อย่างเดียวมันชดเชยให้เรากลับไปแข็งแรงกระชุ่มกระชวยได้ไม่ได้นะแล้วก็ข้อดีของการออกกำลังกายที่ในช่วงวัยหนุ่มมันมีข้อดีอีกอย่างก็คือว่าร่างกายเรามันจะแข็งแรงมันจะกระดูกมันจะแข็งแรงกล้ามเนื้อมันจะแข็งแรงซึ่งถ้ามาออกกำลังกายตอนที่เรามีอายุแล้วเนี่ยมันไม่ค่อยเวิร์กมันไม่ค่อยดีขึ้นมันพยุงได้แต่ร่างกายมันไม่ได้แข็งแกร่งอะไรมากขึ้นมันพยุงให้เราแบบตัวฟิตขึ้นเท่านั้นเองแต่ว่าไม่สามารถจะให้เรากลับไปเป็นหนุ่มเหมือนเดิมกันไม่ได้ก็คงมานี้ขอให้เชิญชวนให้ทุกคนมาออกกำลังกายกันเยอะๆสุขภาพจะแข็งแรง